อเคสวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวพัสดุอีกแล้วนี่วันนี้2 อันจากที่คลิปแต่ก่อนเรามาอันบ็อกซ์ที่ตั้งMac ที่ตั้งโน้ตบุ๊กไปแล้วก็ผมได้เกริ่นไปแล้วว่าผมได้สั่งคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์อีกทีหนึ่งมันได้มาถึงแล้วกันโอเคซึ่งวันนี้ไม่มีอะไรเยอะเลยเราจะมารีวิวว่าคุณภาพมันเป็นยังไงแล้วก็มันคุ้มหรือเปล่าว่า2 อันนี้หมดประมาณ750 บาทประมาณนี้ซึ่งเป็นราคาที่ถามว่าแพงไหมผมหาถูกที่สุดได้เท่านี้แหละแต่บอกก่อนว่าผมเป็นมือใหม่ในด้านการในด้านคอมพิวเตอร์อะไรนะคีย์บอร์ดอะไรซึ่งเราสั่งเป็นคีย์แคปนะ2 อย่างอันนี้อันแรกก็จะเป็นเมาส์นะครับยี่ห้อโกโจดอกเดี๋ยวรีวิวคือเดี๋ยวให้ทุกคนดูทั้งตรงนี้ก่อนนะนี่โกโจดอกแล้วก็อันนึงก็นี่เป็นเมาส์คีย์แคปนะครับยี่ห้อ Zipfriend อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนลองไปอ่านดูแล้วกันนี่ Zipfriend โลโก้สีส้มนะราคาประมาณ500 กว่าบาทนี่แหละเป็นคีย์แคปนะอันนี้เป็น Blue Switch หลักๆก็ยังมี2 Switch ใช่ไหมที่ผมได้ศึกษามาคร่าวๆนะจะมี Blue Switch กับ Red Switch สั่งมาจะเป็น Blue Switch นะครับนี่แล้วก็มีอันนึงก็คือ Brown Switch มีสีน้ำตาลด้วยเพราะดาวก็คือสีแดงจะเป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะเงียบหน่อยเหมาะสำหรับคนที่แบบอยู่หลายๆคนอาจจะไม่อยากรบกวนเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็ใช้ Red Switch ได้แต่ผมสั่งเป็น Blue Switch ซึ่งมันเน้นที่ feeling ในการเราอยากได้ feeling ในการที่เราแบบกดลงไปแล้วมีเสียงคุณก็สามารถเลือก Blue Switch ได้โอเคประมาณนี้เดี๋ยวประมาณนะเดี๋ยวอันบ็อกให้ดูนี่นะครับ2 อันนี้เลยโอเคเอาโน้ตบุ๊กออกกันโอเคทุกคนตอนนี้ผมพยายามให้ทุกคนมองเห็นในมุมที่ดีที่สุดแล้วนะเราจะรีวิวอย่างแรกคือเมาส์นะยี่ห้อโกโจดอกซึ่งผมไม่ค่อยกังวลเรามาดูแพ็กเกจจิ้งก่อนนี่ประมาณนี้นะครับน่าจะเห็นอยู่นี่ก็จากการแพ็กก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะมันทุกคนที่บอกว่าไม่ค่อยโอเคเพราะแบบนี้เดี๋ยวทุกคนลองฟังดูนะกล่องนี้มันค่อนข้างจะเก่าแล้วก็เวลาขนส่งมันมีเสียงเขย่าประมาณนี้ไม่ค่อยเซฟตี้เท่าไหร่นี่ข้างในก็จะมีล่างสุดคู่มือนะครับไม่ใช้เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ก่อนนี่ก็โกโจดอกนะครับแล้วก็มีสายชาร์จ Type C to Type A มั้งโอเคเป็นแบบนี้ครับปกติไม่มีอะไรเยอะมาที่ตัวคีย์หลักของเราก็คือนี่ค่อนข้างที่จะดีนะลืมบอกไปอันนี้เป็นปุ่มที่เมาส์จะเป็นปุ่มที่ไม่ค่อยดังเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเสียงเงียบๆหน่อยก็โอเคมากประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาเทสอีกทีหนึ่งต่อไปก็จะเป็นนี่คีย์บอร์ดนะครับคีย์แคปสำหรับคนที่ไม่รู้คีย์แคปคืออะไรมันจะแตกต่างจากคีย์บอร์ดทั่วไปสิ้นเชิงก็คือคีย์แคปนี้จะเป็นออกแนวเป็นนักสะสมอะไรเขาจะชอบคีย์แคปมากซึ่งก็คือคีย์บอร์ดปกติแต่มันสามารถแต่ละปุ่มเนี่ยเราสามารถคัสตอมมันได้หรือสามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรคีย์แคปข้างบนBlue Switch อะไรก็เราจะมีการเปลี่ยนโลโก้ประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะเห็นนะเพราะว่านี่เป็นการถ่ายผมไม่ค่อยโปรเท่าไหร่แล้วกันเปิดแล้วนะ
เปิดออกมาก็จะมีTK68 นี่น่าจะเป็นชื่อรุ่นนะถ้าจำไม่ผิดนี่ก็จะเป็นคีย์ลัดคอนโทรลคอนโทรลอะไรก็มีนะครับประมาณนี้ไม่รู้ว่าอันนี้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ65%นะครับนี่อันนี้เป็นคีย์แคปที่เขาให้มาแยกอีกทีหนึ่งซึ่งยอดเยี่ยมซึ่งดีมากผมชอบนะชอบแล้วก็อันที่2ก็จะเป็นอุปกรณ์การแงะคีย์แคปออกนะครับซึ่งเอาตรงๆคือผมไม่ค่อยชำนาญเรื่องนี้เท่าไหร่ตรงตัวเองก็ไม่ค่อยได้เข้าวงการยอดเยี่ยมมากเป็น Type C นะครับสายยาวชอบนะ Type C เพราะว่าอุปกรณ์ IT ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Type C หมดแล้วนะตอนนี้ณปัจจุบันนี่มาทันตัวพระเอกหลักของเราผมจะเอากล่องออกไปก่อนนะให้คนดูตั้งบนนี้นี่เป็นสีดำมาแล้ว 60% นะมันค่อนข้างที่จะทุกคนเห็นฟีลลิ่งไหมผมจะ ASMR ให้ทุกคนฟังโคตรฟินนี่จะเป็นรูปแบบของน่าจะประมาณ 65% นะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวจะขึ้นอีกทีนึงแล้วกันว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์คือคีย์บอร์ดโดยทั่วไปมันจะใหญ่กว่านี้ทุกคนลองไปสังเกตที่โน้ตบุ๊กของตัวเองหรือคีย์บอร์ดโดยทั่วไปมันจะมีอีกอันนึงแถบแถวเนี่ยมันจะถูกลดออกไปไม่ว่าจะเป็นปุ่มตัวเลขบวกลบคูณหารมันจะถูกแทนที่ไปวางไว้ข้างบนนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบตัวอักษรภาษาไทยของเขาเลยมันดูแบบมันดูไม่ไอ้นั้นเท่าไหร่โอเคมาดูทั้งหมดที่เขาให้ก่อนเราสรุปนะครับอันนี้ก็จะเป็นอย่างแรกเลยเมาส์ยี่ห้อโกโจดอกนะครับจะให้เป็นตัวสายเอาไว้ชาร์จนะครับ Type C เป็นแบบ Bluetooth นะครับใบอธิบายของเขานะครับคู่มือในส่วนของที่2ก็คือจะได้เป็นคีย์บอร์ดสีดำแบบคีย์แคปนะครับ Blue Switch ซึ่งเวลากดมันก็จะมีเสียงที่เป็น Blue Switch นะครับแล้วก็แถมเป็นข้างในจะมี Blue Switch อีกอันนึงกันเสียเป็นตัวสำรองแล้วก็ที่งัดแงะมันออกมาอันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เขาให้เผื่อเราไม่อยากให้มันเป็นสีดำแบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแบบนี้ได้เขามีให้สำรองซึ่งยอดเยี่ยมมากแล้วก็เป็นสายที่เอาไว้เชื่อมต่อนะครับเป็น Type C นะครับ Type C to Type A นะครับปกติไม่แน่ใจว่าอันนี้ Type C อันนี้เราจำเป็นที่จะต้องเสียบกับตัวโน้ตบุ๊กหรือเปล่าเพราะว่าโน้ตบุ๊กของผมไม่รองรับ Type C นะครับจำเป็นต้องมีตัวแปรหรือเปล่าหรือไม่ก็เราสามารถเสียบกับตัวไอ้นี่ได้เลยโอเคเรามาใช้งานจริงกันโอเคต่อไปก็เราจะมาใช้งานจริงนะครับแรกเลยเปิดคอมก่อนแป๊บนึงโอเคขอให้มันใช้ได้แล้วกันเริ่มที่เมาส์ก่อนเมาส์นี่มันจะมีการเชื่อมก็จะมี2แบบนะครับแบบแรกก็คือเราสามารถเชื่อมโดยการเปิดบลูทูธแล้วก็แบบที่2ก็คือเราสามารถดึงไอ้นี่ซึ่งมันอยู่ในบริเวณช่องนี้นะครับเราสามารถดึงออกมาได้แล้วก็เสียบตรงไปตรงนี้เสียบออกไปช่องนี้นะครับผม
แป๊บหนึ่งด้านไหนวะโอ้ยสามารถเลื่อนได้หรือวะนี่ไงปึ๊บต้องเปิดสวิตช์ก่อน on off นี่มีไงเชื่อมไปที่ 2.4G มันจะมีปุ่มให้เราเลือกอยู่จะเป็นแบบบลูทูธหรือแบบไฟจะกระพริบแสดงว่าใช้ได้ปุ๊บโอเคเรียบร้อยครับใช้ได้แล้วนี่ดูมือปุ๊บแล้วก็เมาส์ขยับโอเคเมาส์ไม่มีปัญหาอะไรโอเคปกติยอดเยี่ยมต่อไปก็คีย์บอร์ดของเราคีย์บอร์ดนะครับผมจะเชื่อมในการใช้นี่ครับสายมันจะมีสายอยู่ขอให้มันใช้ได้แล้วกันมันจะไม่ยาวมากนะครับหาช่องเสียบก่อนนี่เป็นแบบ Type C นะครับยอดเยี่ยมมากคือตัวคีย์บอร์ดเราสามารถเชื่อมด้วยการใช้ Type C ที่ตรงนี้แล้วก็สาย USB จะอยู่ตรงนี้อยู่อีกด้านหนึ่งปุ๊บโอ้โหเชี่ยโคตรสวยปุ๊บนี่เป็นสีแบบนี้เลยนะครับยอดเยี่ยมเรืองแบตแน่นอนมาลองใช้กันเถอะอยากให้ทุกคนมองเห็นหน่อยนะกลับกล้องแป๊บนึงปึ๊บต้องเห็นหน้าผมก็ได้นี่แอปอะไรดีเอา Google ก็ได้นะปึ๊บโอเคเข้าได้ปกติซึ่ง feeling ถามว่าดีไหมดีนะที่ประมาณนี้แต่ว่าความรู้สึกก็คือมันเล็กนิดนึงก็เดี๋ยวให้ดูทวนอยู่ตรงนี้โอเคแล้วก็ลบปึ๊บนะโอเคFประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปโดยรวมก็ประมาณนี้เป็นการรีวิวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดของผมนะครับซึ่งเป็นการซื้ออุปกรณ์ไอทีครั้งแรกเหมือนกันบอกว่าต่อไปก็จะเป็นแบบจะทำคลิปแนวนี้แหละการเขียนโค้ดบ้างอะไรบ้างถ้ามีโอกาสนะครับใครที่ฝากดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปครับขอบคุณครับ